เอาละครับนี่เขาจะให้ฟังอีกเทื่อนึงหลังจากที่อันนี้เปิดแค่เบสขึ้นมาครับอันนี้เสียงจากอเมเจอร์ครับเดี๋ยวผมจะถอยไปเรื่อยๆครับนี่ผมถอยมาประมาณ10 เมตรแล้วครับนี่ประมาณ15 เมตรครับถึงยามด
นหาเวลาหาอายอีกบ่น้องจะกลับมาหาหน้ามนต์อย่ามองมนในหัวใจอายขึ้นฮอดเจ้าคือนะขึ้นฮอดพี่บ่อยากจากไปน้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำงานจากเก็บเงินและสู่ขอสามไว้มีเงินทองเมื่อไรจะไปสู่ขอเอวบางนางเบิ่งแต่ป่าที่ป่าเงาเรียงรายน้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนางอยากแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายตาอายเงินสั่งน้ำมากับป่าอย่าลืมอายเด้อนางเบิ่งแต่ป่าที่ป่าเอาเรียงรายน้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนางญาติแต่เจ้านั้นเป็นไฟเป็นลายตาอายเอิ้นสั่งน้ำมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ ถ้าอยากใจดีก็นี่ขอเอ็มร้อยเทียมงานน้ำแน่เด้อค่ะเด้อเฮ้เฮ้เฮ้น้องเป็นผู้สาวที่ทนแดดทนฝนกันดันเป็นลมพัดจับบ่ปิวเด้ออายน้องบอกเคยสนว่าอายเป็นคนหลายใจแต่ได้บ่น้ำได้ฮักได้ฝันกับพอแล้วอันแม่นน้องเป็นก็บ่ทำแม่หรือบ่ทำบอกน้องก็สิยอมให้อายหันมาข้างเป็นอายมีไว้อยู่ในใจแล้วก็ตามน้องก็บ่สนสิบ่สนใจสิไปเที่ยวไสต้องสิเป็นคนบางแดดสิบ่ให้อายนี่แดดสิบ่ให้แดดนี่อายสิไปทางใดก็ยังไม่พ้นต้องใส่สิอยากเป็นคนรักใจกันทางอายแบบนี้บ่มีอีหยังที่น้องก็ทำบ่ได้เฮ็ดให้เราอายพอใจน้องก็แสนสิแฮปปี้แต่แต่อีหยังอายสิน้องเฮ็ดน้ำคัดค้านนี่สิอยากเป็นแฟนน้อง เอาละครับนี่คือนำเสียงของทาง3คูณ2กับ3คูณ4ครับนำเสียงประมาณนี้ครับกำลังวิจัยครับ ยังไม่เสร็จนะครับโอเคครับฝากไว้น้ำนะครับผมสวัสดีครับ